อนนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่เข้าบ้านเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาให้ดูสภาพบ้านนะครับนี่คือที่เก็บยานะครับที่เก็บยาอันนี้อยู่เป็นคุกนะอันนี้ที่เก็บยานี่ครับแหกขนาดนี้เลยครับแหกมากให้เราออกไปได้ด้วยแล้วผมดูแล้วครับเนี่ยครับแหกไปครึ่งนึงนะเข้าใจนะครับแหกไปครึ่งหนึ่งเด้อต่อไปที่หนึ่งมานี่ครับนี่นะนี่แหกเยอะมากมันจะอันตรายก็เถิดนะครับเขาก็เอาพวกสังกะสีออกละอันนี้คือตอนแรกมันก็จะเป็นโดมใหญ่ๆนะตอนนี้มันถูกพัดไปแล้วอันนี้ที่จริงก็ต้องมีหลังคาสังกะสีตอนนี้ถูกพัดไปแล้วนี่คือเศษซากที่เข้ามาทิ้งไว้กองทิ้งไว้นะครับนี่ก็เฮ้ยโอเคครับโอเคนะถ้าคุณชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ติดตามผมต่อไปแล้วกดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปผมโอเคเข้าใจนะครับไปแล้วก่อน